ต้องพามาทัศนศึกษาฟาร์มหมีแล้วเป็นหมีอย่างนี้เหรอ100 ตัวทุกวันนี้เราแย่งนมของวัวกินเหรอครับแล้วถ้าเป็นวัวสีน้ำตาลเนี่ยนมออกมาจะเป็นช็อกโกแลตไหมครับ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับเพราะว่าจริงๆตามหลักแล้วถ้าเป็นวัวขาวดำน่าจะออกมาเป็นรสคุกกี้แอนด์ครีม ทัศนศึกษาฟาร์มโคนมที่ใช้ผลิตนมสเตอริไลซ์ตราหมี และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ ว่าแต่ฟาร์มนี้ชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อประเทืองฟาร์มครับ แล้วก็เราคุยกับพี่ประเทืองอยู่ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมชื่อประเวศครับ อ๋อพี่ประวิตรแล้วประเทืองชื่อใครครับ ประเทืองชื่อแม่ยายครับ อ่า เป็นรุ่นที่2ครับผมเป็นรุ่นที่2เข้าใจแล้ว ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับนมตราหมี นมตาหมีชื่อก็บอกแล้วมาจากนมหมีแน่นอนนมตาหมี แน่นอน มีด้วยเหรอมีคนคิดอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยผมว่าเด็กๆมีคนคิดอย่างนี้หลายคนนะตอนเด็กๆใช่ไหม จริงๆไม่ต้องเด็กครับ ไม่กี่ปีประมาณแบบ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็มีกระแสนี้อยู่ว่านี่ไม่ใช่นมหมีเหรอ นี่ทำมาจากวัวเหรอนี่ แล้วไงเราต้องพามาทัศนศึกษาฟาร์มหมีแล้วเป็นหมีอย่างนี้เหรอ100 ตัวไม่น่าใช่เอาฟาร์มนี้ก่อนโอ้โหผมมาในข้างในคือวัวเยอะมากฟาร์มนี้วัวกี่ตัวครับ มีประมาณ360ตัวครับ 360 ตัว ครับ ว้าวผมคิดว่านมน่าจะมาจากวัวตัวเมียใช่ไหมครับ ใช่ครับถูกต้องครับต้องท้องก่อนแล้วก็คลอดลูกแล้วถึงจะรีดนมได้ครับ แสดงว่าถ้าเขาไม่ท้องก็ยังไม่ผลิตนม ถ้าเราพูดถึงวัวสาวก่อนนะครับที่ยังไม่เคยผสมพันธุ์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีการท้องก็ไม่มีนมให้ครับ แล้วน้องต้องอายุเท่าไหร่ครับถึงจะแบบมีลูกได้ จริงๆเนี่ยเราจะเริ่มผสมพันธุ์ได้นะครับตั้งแต่นับลูกวัวมานะครับประมาณ15 เดือนขึ้นไป ถ้าร่างกายสมบูรณ์เราก็จะทำการผสม ถ้าเกิดผสมติดนะครับจะตั้งท้องอยู่ประมาณ9 เดือน เหมือนคนพอดีเลยครับ เหมือนคนเลย ก็ประมาณ2 ปีพอดีแล้วถึงจะเกิดลูกได้ครับ อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้เราแย่งนมของวัวกินเหรอครับ ไม่ก็ใช่อยู่แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพียงแต่ว่าปริมาณนมที่เขาให้มาเนี่ยมันเยอะกว่าที่ลูกวัวตัวหนึ่งจะกินได้อะครับ เฮ้ยเอ๊ะจู่ๆก็มีการฉีดน้ำอันนี้คืออะไรครับพี่ อันนี้คือต้องการให้ลดอุณหภูมิวัวด้วยการวิธีการอาบน้ำเพราะว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์เมืองหนาวแล้วถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเขาสูงมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพเขาไม่สบาย การกินก็จะต่ำแล้วมันจะมีผลกระทบต่อการที่ให้นมจะลดลงครับ อ๋อ มีคำถามครับ ครับ ถ้าอย่างน้องวัวขาวดำอย่างนี้ยครับให้นมปกติที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ครับ ครับ แล้วถ้าเป็นวัวสีน้ำตาลเนี่ยนมออกมาจะเป็นช็อกโกแลตไหมครับ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับ เพราะว่าจริงๆตามหลักแล้วถ้าเป็นวัวขาวดำน่าจะออกมาเป็นรสคุกกี้แอนด์ครีมเป็นไงนัทเป็นไงดีใจไหมมีคนเล่นด้วย กลับมาที่สาระนิดเดียวเนาะตอนนี้ผมเห็นอันนึงนะตั้งแต่มาถึงละคือเขาจะมีรหัสแหละที่หูฝั่งซ้าย แต่หูฝั่งขวาเนี่ยมีชื่อ น้องๆ 300 กว่าตัวที่อยู่ที่นี่ ชื่อไม่ซ้ำเหรอครับพี่ ชื่อไม่ซ้ำครับถ้าซ้ำเราจะไม่ได้ครับไม่นั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าประวัติวัวเขาเกิดมาเป็นยังไงทำประวัติด้วยนะครับ ใครเป็นคนตั้งชื่อพี่ ภรรยาผมเองครับ โอ้โห360 ชื่อ คืออย่างนี้ฮะถ้าเราไม่มีการตั้งชื่อวัวนะครับเราจะไม่รู้ประวัติวัวพอเราไม่รู้ประวัติวัวเราจะจัดการกับวัวตัวนั้นไม่ได้ครับ ที่นี่มีเพศผู้บ้างไหมครับ เพศผู้มีครับแต่มีแค่ 2 ตัว เราไม่ได้ใช้ไว้ผสมนะครับเราไว้ใช้แค่จับสัตว์ก็คือว่าจับว่าตัวเมียนั้นพร้อมผสมหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าพร้อมผสมเมื่อไหร่เนี่ยเราจะใช้น้ำเชื้อที่เราเลือกไว้เนี่ยผสมครับ พี่ครับเราเห็นมีหญ้าด้วยหญ้าที่กินมันต้องเป็นหญ้าอะไรอะครับที่กินกัน ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือหญ้าแพงโกล่าครับแต่เราจะทำตากแห้งเอามาผสมอาหารให้วัวครับ มันต่างกับหญ้าที่ผมเข้าใจแบบบ้านๆตามทางยังไงครับพี่ มันเป็นสายพันธุ์ที่เขาคัดเลือกมาเพราะว่ามันมีค่าโปรตีนค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับหญ้าสายพันธุ์ทั่วไปคุณสมบัติของมันก็คือมันเป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์เส้นเล็กพอเวลาตากแห้งแล้วมันจะแห้งไวเวลางัวกินแล้วมันมีความน่ากินสูงครับ น้องวัววันหนึงเขากินกี่ก้อนนะครับอย่างเงี้ย คืออย่างนี้ครับมันจะเป็นสูตรอาหารเนาะเราจะมีสูตรอาหารว่าผสมกันยังไงว่ามีสูตรอาหารว่าอาหารหยาบเท่าไหร่อาหารหยาบเนี่ยก็ไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวนะครับเพราะคุณค่าทางอาหารมันไม่เพียงพอทีนี้มันจะมีอาหารตัวหนึ่งที่เป็นอีกตัวหนึ่งเขาเรียกอาหารหยาบเหมือนกันนะครับในกลุ่มอาหารหยาบก็คือข้าวโพดหมักก็คือต้นข้าวโพดตัดมาแล้วบดแล้วก็เขาเรียกว่าหมักดองอะฮะก็คืออาจเป็นก้อนหมักไว้ 21 วันแล้วถึงจะเอามาใช้ผสมคู่กับหญ้าแล้วก็ผสมกับอาหารข้นแล้วถึงจะเอามาให้วัวกินได้ครับซึ่งสูตรอาหารพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าใครจะคิดว่าจะทำยังไงสูตรอัตราเท่าไหร่ก็ผสมได้นะครับจริงๆมันต้องมีวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องว่าแต่ละฟาร์มมันขึ้นกับปริมาณเขาเรียกว่าปริมาณน้ำนมของวัวแต่ละฝูงว่าอยู่เท่าไหร่เราจะปรับสูตรให้เหมาะสมกับฝูงวัวฝูงนั้นนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่อายุของน้อง ดูปริมาณนมมากกว่าครับถ้าค่านมเฉลี่ยเกิน20 กิโลเราควรจะปรับสูตรให้เหมาะสมกับเขายังไงถ้าต่ำกว่า15 กิโลปรับสูตรให้เหมาะสมกับเขายังไงซึ่งพวกนี้ต้องอาศัยนักวิชาการผมก็โชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่าสหกรณ์นะครับที่ผมส่งนมไปที่ลำพญากลางนะฮะ
เขามีคู่ค้าที่สำคัญนะครับคือบริษัท F&N คนที่ผลิตนมตาหมีกระป๋องเนี่ยครับเขามีทีมนักวิชาการเข้ามาแนะนำผมในเรื่องการจัดการฟาร์มสมัยก่อนเนี่ยอาจจะว่าเรากินอาหารแบบสเปซสปะนะครับผลกำไรเลยไม่ได้ตอนนี้เขาก็มาสอนเรื่องการจัดการฟาร์มจัดการฝูงวัวแล้วเอาอาหารให้กินเหมาะสมกับฝูงวัวเนี่ยมันก็เลยทำให้ตังค์เหลือขึ้นครับ ตะกี้พูดเรื่องอาหารแล้วแต่คำว่าการจัดการมันมีอย่างอื่นนอกจากเรื่องของอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ มีครับสมัยก่อนเนี่ยตอนคุณแม่เลี้ยงอะนะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเลี้ยงแบบมีแค่คอกปูนแค่3 เมตรที่เหลือนี่เป็นดินหมด มันไม่มีพื้นที่กินไม่มีพื้นที่พัก แต่ตอนนี้เนี่ยพอมีนักวิชาการนะครับจากบริษัท F&N มาแนะนำเรื่องการจัดการฟาร์มเนี่ยว่าเราควรจะจัดการยังไงเกี่ยวกับการดูแลวัวนะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาที่เป็นโรงเรือนณปัจจุบันนี้ครับ แล้วความสะอาดอ่ะมันมีผลด้วยเหรอครับของกับคุณภาพของน้ำนมอะไร อ๋ อย่างเงี้ย อครับมีมากเลยครับถ้าเกิดว่าคอกไม่สะอาดนะครับงัวตัวเปื้อนเยอะ มันจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในเต้านมได้ง่าย อ๋อ คุณภาพน้ำนมจะได้ไม่ดีแล้วก็งัวก็ป่วยง่ายครับนี่กำลังจ่ายอาหารอยู่นะครับ โอเค วันหนึ่งเนี่ยเราจะให้แค่2เวลาเช้ารอบหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่ายรอบหนึ่งแล้วเขาจะกินไปถึงค่ำถึงตอนเช้า แล้วตอนเช้าเราก็จะให้ใหม่ ผมว่าไอ้กลิ่นที่คุณบอกว่ามัทฉะไม่น่าจะใช่กลิ่นของน้องวัววัว มันคือกลิ่นของ กิน อา อา หา หาร รครับเพราะว่า อาหารมันมีการหมักมีของที่มันต้องเก็บเป็นหลาย มัน ๆ มี วัน อย่างนี้ครับอาหารผมพอดีผมมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากากสาเหล้าเป็นข้าวโพดครับที่หมักแล้วเนี่ยพอเขาบีบคั้นเอาน้ำหมักไปกันวิสกี้มันก็จะเหลือไบโปรดักต์ตัวเนี้ยฮะเอาไปให้งัวกินได้ครับ แสดงว่าตัวที่เราเห็นน้องเดินแบบอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวที่ ที่ลื่นๆตะกี้อะ แต่เราเคยไปฟาร์มแบบวัวที่เป็นฟาร์มเหมือนแบบท่องเที่ยวเนาะแต่ฟาร์มที่เป็นฟาร์มแบบฟาร์มเลี้ยงจริงๆเพื่อใช้แบบมาผลิตนมจริงๆอ่ะบรรยากาศมันโปร่งโล่งกว่าที่คิดไปเยอะเลยฮะมันดูแบบสบายเขาอยู่กันง่ายอ่ะวิวดี มันดูสะอาดคือจริงๆอ่ะก่อนหน้าจะมาดูอันเนี้ยผมไปแอบดูฟาร์มญี่ปุ่นมาโอ้ก็อันเนี้ยก็ถือว่าสะอาดมากเลยนะ เทียบเท่าสู้ได้ ผมไม่รู้เวลาของญี่ปุ่นก็จะแบบอาจจะมีความเรื่องอากาศความเย็นหรืออะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าอันเนี้ยใกล้เคียงกันอะไรแบบดีมากเลยอ่ะ แสดงว่าการออกแบบโรงเรือนเทคโนโลยีการพ่นน้ำอะไรเนี่ยก็คือ F&M Dairy ใช่ F&N ต้องมาช่วยแนะนำครับ อ๋อ โอเค แม้แต่พัดลมนะครับว่าเราใช้พัดลมกี่แรงระยะห่างเท่าไหร่แรงลมควรจะเป็นอย่างต่ำที่สุดควรจะเป็นกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาจะบอกตำแหน่งมาให้หมดเลยครับ ว่าแต่พัดลมอันนั้นนะที่สีขาวๆตั้งอยู่ไม่ไกลไปเหรอครับ อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ของผมครับอันนั้นอีกที่หนึ่งนะ ผ ค ม รับ ก็นึกว่าของที่นี่ พี่ครับไอ้สีฟ้าๆตรงคอคืออะไรครับ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีในการจับการเคลื่อนไหวของวัวครับก็คือว่าธรรมดาเนี่ยเราดูการผสมเทียม หรือดูว่าสุขภาพวัวเป็นยังไงเนี่ยคนจะดูไม่ได้ 24 ชั่วโมง เราจะเลยต้องมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งมาจับก็คือตัวนี้จะเป็นการส่งสัญญาณไปที่ทางมือถือที่เรามีนะฮะเราจะได้ดูได้เลยว่าวัวตัวไหนเนี่ยพร้อมที่จะผสมเวลาไหนได้เลยครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนวูฟที่ผมใส่เหรอนาฬิกาบอก ถูกต้องครับ สุขภาพ ถูกต้อง ย่านี้ ครับ เห ใช่เลยครับ มันจะบอกแม้กระทั่งว่างัวตัวนี้ชื่ออะไร แล้วก็สุขภาพเป็นยังไงนะครับมันจะบอกด้วยการผ่านกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับมันจะบอกได้โดยการงัวนะครับเวลามันจะมีการเคี้ยวเอื้องนี่คือจะแสดงอาการว่าปกติหรือไม่ปกติ เจ้าเครื่องนี้บอกได้อย่างนั้นเลยเหรอครับ บอก พี่ เลยครับบอกได้เลยครับ มันบอกอะไรได้อีกครับพี่ เขาบอกจะบอกอัตราเรื่องการผสมติดนะครับว่างัวนี้ชื่ออะไรแล้วก็ผสมติดยังไงนะครับแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับคือดูสุขภาพสัตว์เวลามันฟ้องว่าสมมติว่าถ้างัวเนี่ยมีการเคี้ยวเอื้องที่ช้าลง การเดินที่น้อยลง มีนอนมากขึ้นมีการเคลื่อนไหวช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการบอกว่าเขาสุขภาพไม่ดีให้เฝ้าระวังเราก็ต้องไปดูอีกทีว่างัวตัวนั้นน่ะเป็นยังไงเราจะรักษาได้ครับ มันเด้งเตือนมาที่นี่เลยป่ะครับ มันเด้งเตือนมาในมือถือเลยครับ มันจะลดการทำให้เกิดการสูญเสียว่าไม่ใช่ว่าเราตอนเราไปเห็นคืออาการเขาซุดหนักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อเพราะวัว 300 กว่าตัว เราจะมานั่งดูทุกตัว มันก็อาจจะไม่ทั่วถึง ใช่ครับใช่ครับ คือตอนแรกที่บอกว่าต้องมีชื่อทุกตัวเพราะเดี๋ยวแยกไม่ได้ผมเข้าใจว่าเรามีรหัสอยู่นี่ทำไมไม่ใช้อ๋อแต่พอดูผ่านแอปมันต้องมีชื่อจริง ซึ่งคนแนะนำเจ้าแอปตัวนี้มาก็คือทาง F&N Dairy F&N เนี่ยเขาเป็นคนแนะนำว่ามันมีเทคโนโลยีนี้อยู่เราก็ต้องไปหามาครับ อ่า ตรงนี้คืออะไรครับพี่ ตรงนี้คือโรงรีดนมนะครับเราจะมีการรีดนมทั้งหมด2เวลานะครับคือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับเพราะว่าถ้ารีดเวลาเดียวนมมันจะคัดเต้าเกินไป มันจะไปแมทชิ่งกับที่เราส่งนมให้กับศูนย์รวบรวมนมครับเพราะเขาจะรับช่วงเช้านี่ก็คือ6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้ารอบหนึ่งช่วงเย็นเนี่ยก็คืออยู่ที่ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นครับ คือผมกำลังงงอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนปล่อยน้องเข้ามาประจำอะครับน้องเขาเหมือนเดินเข้ามาเองเลย เหมือนรู้ห อะ น้าที่ ใช่แล้วเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บขอโทษไม่ได้มีอะไรล่ามนะเขาอยู่ของเขาแล้วเขาก็อยู่เฉยๆเลย ครับ ทำไมอะฮะ อ๋อเขาฝึกมาครับเขาต้องฝึกมาครับว่าโอเคนะให้กินอาหารแล้วเราจะทำการรีดนมนะครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยวัวนะครับถ้าเกิดเราไม่มีรีดนมเนี่ยเขาจะเจ็บเต้ามากเขาเหมือนกับคัดนมอะครับยังไงก็ต้องกลับมาเพื่อรีดให้เขาอยู่สบายอะครับ แสดงว่าตัวเขาก็รู้ว่าตรงเนี้ยเขาจะได้รีดแล้วเขาจะได้สบายขึ้นเขาก็ยืนรอเพื่อจะได้โดนรีดออกไป ใช่ครับใช่ครับ เข้าใจละ แต่ว่าเวลารีดนะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับเรื่องสุขศาสตร์นะครับเรื่องความสะอาดด้วยนะครับมันจะมีขั้นตอนนะก็ไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วจะรีดได้เลยนะฮะก่อนจะรีดนะครับเราจะมีการจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนน้ำยาจุ่มเต้าเนี่ยเป็นส่วนผสมเบตาดีนพอดีได้สูตรมาจากบริษัท FMN นี่แหละครับเป็นคนแนะนำว่าให้เราใช้สูตรนี้ พอจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อเสร็จ เราจะใช้ผ้าแห้งครับเช็ดเต้าให้สะอาด หลังจากนั้นนะครับเราจะต้องมีการไล่นมทิ้งก่อนประมาณสัก 3-4 จึ๊กเพราะว่ามันจะมีเศษขยะหรือเศษอะไรที่ติดตรงปลายหัวนมเดี๋ยวมันจะติดปนเปื้อนไปกับนมที่เราส่ง และสิ่งสำคัญต่อถัดจากนี้ไปก็คือ การตรวจสุขภาพน้ำนมว่ามีคุณภาพน้ำนมที่ดีหรือเปล่า บางเต้านะครับถ้าเกิดว่ามันมีการบวมอักเสบนมมันจะบูดจะมีกลิ่นเราจะมีกลิ่นเค็มๆมันจะไม่มีรสชาติที่ดีอะครับพวกนี้เนี่ยจะส่งไปขายไม่ได้นะฮะมันต้องคัดแยกออกต่างหากสิ่งที่ตรวจเช็คก็คือเราเรียกว่าน้ำยา CMT ในการตรวจเช็คคือรีดนมมาแล้วก็จะมีน้ำยาเทเข้าไปเช็คแต่ละถาด4เต้าก็มี4ถาดหลุมนะครับพอเทเข้าไปแล้วดูว่าแกว่งดูว่ามันเป็นยังไงถ้าแกว่งแล้วนมไม่หนืดนมยังนิ่งยังหมุนวนได้ปกติเนี่ยก็ถือว่านมสุขภาพดี แต่ถ้าเกิดว่าเต้าไหนที่จับตัวเป็นก้อนเต้านั้นเราจะไม่รีดณตอนนั้นก่อนจะเห็นไหมครับว่ามีหนืดเต้าหนึ่งก็แปลว่าเนี่ยนมไม่ดีนี่ครับ อ๋อมันหมุนช้ากว่าเพื่อน มันเป็นยางเล โอ้ ยนะครับ โอ้ว่ามันจับเป็นก้อนแล้วว่า แต่อย่างถ้าหมุนไวๆนี่ก็ถือว่านมปกติ อย่างนี้ก็ไม่ใช้ ก็ไม่ว่าเขาไม่รีดเดี๋ยวเขาจะไม่รีดเขาจะมีจุกอุดไว้เลย จาก 4 สมมุติว่านิ้วชี้มีปัญหาไม่รีด ไม่รีดจะรีดแค่3เต้าแทน เดี๋ยวนะฮะแสดงว่าแต่ละเต้ามันถูกแยกการทำงานเหรอครับ ใช่ครับแยกออกเป็นเต้าไข่เต้ามันครับ โอเค จนกว่าพอรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมารีดทีหลังก็เอาถังเนี่ยรีด อันนี้ก็ใส่3 จุก ใช่ครับถูกต้องครับ อ๋อไอ้ที่ต้องอุดจุกเข้าไปเพราะว่ามันมีแรงดูดเข้าไปในท่อนี้อยู่ ท่อนี้จะเป็นแรงดูดลมครับแล้วนมจะไหลไปตามท่อไปตามสายฮะแล้วเข้าไปในถังครับ ดูนะคุณดูแล้วเขาผ่าน QC อยู่ตัวเดียวนะ ตัวนั้นยังแบบไม่ดูด1 เต้า ตัวนั้น2 เต้านะตัวนี้1 เต้า ใช่ครับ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  โอ้โหมันต่ำกว่า 80% 70% ด้วยซ้ำ ถูกต้องครับถูกต้องครับจะบอกว่าการส่งนมนะครับเราค่อนข้างจะเข้มงวดในการคัดกรองเรื่องคุณภาพนมที่เอาส่งนมที่ดีที่สุดเดี๋ยวส่งไปให้บริษัทครับสิ่งสำคัญนะครับถ้านมคุณภาพไม่ดีเนี่ยไปส่งต่อให้กับผู้บริโภคเนี่ยก็รู้สึกจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในการส่งสินค้าเท่าไหร่ครับพอรีดเนี่ยเขาจะรีดอยู่ประมาณ 5-7 นาที แล้วนมก็จะหมดเต้าพอนมหมดเต้าเนี่ยเขาจะปลดนมเสร็จเนี่ยนะครับเขาจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนเอาน้ำยาฆ่าเชื้อจุ่มอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่ารูนมเนี่ยมันได้ทำการเปิดเวลานมออกใช่ไหมครับกว่ารูนมจะปิดเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ30 นาทีวิธีที่ดีที่สุดก็คือเอาน้ำยาฆ่าเชื้อจุ่มเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยเคลือบรูนมไว้เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อกี้ผมเห็นตรงไว้บอร์ดนะครับเขียนไว้ว่าน้องตัวนี้เป็นไข้อยู่มีอยู่ 4-5 ตัวที่เป็นไข้แล้วถ้าน้องๆเป็นไข้อย่างเงี้ยเรายังต้องรีดนมเขาไหมครับ รีดครับรีดยังไงก็ต้องรีดครับหมายถึงว่ายังไงเนี่ยเราต้องรีดจนกว่าเขาจะพักท้องไปเลย ถึงแม้ว่าเวลางัวน้องเขาป่วยนะครับก็คือเวลาเรารีดนมเสร็จเราก็จะฉีดยาแต่นี่ยามันจะมี2 กลุ่มยาหนึ่งก็คือยารักษาไข้หวัดทั่วไปคือรักษาปวดเมื่อยกับ2คือยาปฏิชีวนะถ้าเกิดว่ามีการอักเสบติดแผลติดเชื้อเป็นอักเสบเนี่ยเราจะฉีดยาแก้อักเสบตอนนี้อันตรายที่สุดคือยาแก้อักเสบเพราะว่ามันจะมีผลต่อนมที่ส่งนะครับมาตรฐานของการรับนมนะครับคุณภาพนมเนี่ยเขาจะไม่ให้มียาปฏิชีวนะปนเปื้อนเข้าไปในน้ำนมครับ แสดงว่าน้องวัวที่เป็นไข้สามารถรีดนมได้ แต่ถ้าอักเสบปั๊บเราไม่รีด ไม่ใช่ครับคือเรารีดเหมือนกันครับแต่เราจะรีดแต่ว่านมนั้นน่ะเราจะไม่ส่งขาย รีดเพื่อเคลียร์เต้า รีดเพื่อเคลียร์เต้า รีดให้น้องสบายตัว ใช่ครับรีดให้เพื่อสบายตัว แล้วมีไหมฮะแบบถ้าเกิดใครทำผิดกฎเอาแบบนมที่ปนเปื้อนยาปฏิชีวนะไปอย่างเงี้ยเขาก็มีตรวจเจอไปทำไงฮะ โอ้อันตรายมากเลยครับถ้าเกิดว่าเราส่งนมไปนะครับแล้วปรากฏว่าทางศูนย์รับนมนะครับตรวจเจอเขาจะปรับ 20 เท่าของปริมาณนมที่ส่งณวันนั้น ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณรีดนมอยู่ประมาณ10,000 บาทนะครับคุณจะโดน 200,000 ครับ โอเค ก็ต้องระมัดระวังมากๆ ต้องระมัดระวังมากๆเลยครับหลังจากเรารีดนมเสร็จนะครับเราจะเทนมใส่ถังรวมนมนะครับเพราะถังใบนี้นะครับจะเก็บนมได้อยู่ประมาณเต็มที่ก็คือ 25 ลิตรธรรมดาโดยปกติเนี่ยถังชนิดนี้นะครับเวลาเรารีดนมนะครับเราจะรีดตัวต่อตัวพอเรารีดเสร็จแล้วเราจะไปใส่ถังรวมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นถังอลูมิเนียมนะครับขนาด50 กิโลมันจะใส่ได้นมประมาณ50 ลิตรครับต่อถัง ทำไมถังมันต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ยครับ มันมีความสามารถพิเศษอะไรไหมฮะเอาถังทั่วไปได้ไหมฮะ ถังทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาอย่างนี้ครับคือจริงๆเนี่ย
ทำไมเราถึงใช้ถังอลูมิเนียมถังอลูมิเนียมเนี่ยอันดับแรกคือไม่เป็นสนิมอันที่2เนี่ยภายในเนี่ยจะไม่มีรอยตะเข็บรอยตะขอบเลยครับมันจะเป็นรอยแบบโล้นๆโล่งๆนะฮะแล้วเวลาเราทำความสะอาดมันจะได้ง่ายไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเชื้อตกค้างอยู่ในถังครับ แสดงว่าทุกวันทุกรอบ แม้ว่าจะเป็นเจ้าถังนี้ หรือว่าเจ้าถังใหญ่ก็จะมีการฆ่าเชื้อก่อนหมด ใช่ครับก็ถือว่าทำความสะอาดก่อนเวลาเอานมเทใส่ถังก็ต้องกรองให้อย่างดีนะครับไม่ให้มีเศษขยะเข้าไปในข้างในถังครับ อ๋อ เจ้าฝาสีส้มๆนั่นคือที่กรองนม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับหลังจากเรารีดนมเสร็จนะครับเราก็จะมีการทำความสะอาดที่รีดนม ไม่ว่าจะเป็นถังนมหรืออุปกรณ์นมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อดูดนมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีความทำความสะอาดทุกชิ้นทุกระบบเลยนะครับเพื่อไม่ให้เชื้อตกค้างอยู่ในอุปกรณ์พวกนั้นครับซึ่งวิธีการจัดการพวกนี้เนี่ยก็ได้รับวิชาการมาจากบริษัท F&N เนี่ยแหละครับเป็นคนแนะนำครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับพี่หนุ่ม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ เราอยู่ที่ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบลำพญากลางครับ พี่หนุ่มเป็นผู้อำนวยการ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการดูแลในส่วนของศูนย์รับน้ำนมดิบที่นี่ครับ มาถึงนี่ผมชอบมากรถวิ่งเข้ามาปุ๊บเขามีฉีดน้ำก่อนเลยใส่รถฆ่าเชื้อ อันนี้เป็นการสเปรย์เป็นการฆ่าเชื้อก่อนเข้ามาในส่วนของศูนย์รับน้ำนมดิบ เป็นการฆ่าเชื้อโรคที่เป็นพาหะอย่างเช่นพวกโรคปากเท้าเปื่อยหรือพวกอะไรที่มากับสัตว์ ครับผม เดี๋ยวนะ คันนี้เนี่ยเอาน้ำนมมาเยอะมาก อันนี้จะเป็นน้ำนมในส่วนของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของศูนย์เรา แล้วก็จะมีการจ้างรถขนส่งมาให้ ซึ่งเขาบางทีเขาไม่สะดวกในการขนส่งก็จะจ้างเป็นรถรับจ้างมาส่งให้ เกิดเป็นแบบว่าบ้านหนึ่งมีแค่2-3ถัง ใช่ถูกต้องครับ มีคนเหมือนรถโรงเรียนล่ะคุณวนรับให้มาก่อนเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ถูกต้องครับ มาที่นี่ทีเดียวเลยแล้วคุณก็จดเอาว่าถังของคุณคือถังนี้ถังนี้ ถูกต้อง ถังนี้ ครับ ว่ากันไป ก็จะมีหมายเลขและนัมเบอร์อยู่ที่ถัง ซึ่งขั้นตอนแรกผมเห็นว่าลงมาจากรถปุ๊บมีการเปิดฝาปุ๊บแล้วมีการสักอย่างเทสฝา อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทดสอบทางกายภาพ แล้วก็ทางตรวจหาสารหาความสะอาดของนม แล้วก็เต้านมอักเสบของงัว คัดกรองเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ารับ มันคือน้ำยาตัวเดียวกับที่ใช้ที่ฟาร์มป่ะครับพี่ ใช่ครับ เป็นน้ำยา CMT ตรวจเซลล์เม็ดเลือด แล้วก็ตรวจเต้านมอักเสบใช่ครับ ถ้าจับเป็นก้อนเมื่อไหร่แสดงว่าคุณภาพแย่ ไม่ผ่านครับ อ่า ถ้าไม่ผ่านเราก็จะมีการปฏิเสธและรีเจ็คกลับ แสดงว่าคนที่ขับรถกระบะคันนี้ที่รับจ้างอาจจะรับมาจากหลาย ๆ ฟาร์มเขาจะต้องทำตัวเป็นเหมือนผู้จัดการให้ด้วย เป็นตัวแทนให้กับแต่ละฟาร์มให้ด้วย ใช่ครับดูแลคือดูแลจากฟาร์มมาถึงสหกรณ์โดยไม่ให้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่สุดท้ายแล้วก็คือก็จะอยู่ที่ฟาร์มและที่สมาชิกต้องเป็นคนคัดกรองเบื้องต้นมาก่อน เราจะมาสกรีนรอบที่ 2 ก่อนที่จะเข้าเก็บ คุณพี่ครับผมเห็นตัวเลขข้างบนนะครับมันมีติดลบบ้าง มีเลข 3, 4, 5, 10 อันนี้ข้างบนคือตัวเลขอะไร นี้ ครั จะ บ เป็นตัวบอกน้ำหนักของน้ำนมที่มา จะมีตาชั่งการรับเป็นระบบดิจิตอลคือรับแล้วก็จะมีน้ำหนักบอกว่าบ้านนี้เบอร์นี้มีปริมาณน้ำนมดิบเท่าไหร่ แล้วก็เข้าในบันทึกเข้าโปรแกรม คือวิธีการบันทึกผมเข้าใจถูกไหมครับว่าข้างในอ่ะถั่วเหม็นมันเป็นถังน้ำนมใหญ่ๆอยู่ เป็น พอเราเทลงไปเสร็จอยู่ในถังใหญ่เนี้ยมันก็จะวัดน้ำหนักจากไอ้ถังนี้ ใช่ครับจะเป็นอ่างรับ ซึ่งผมเห็นแต่ละขวดแต่ละล็อตที่มาเนี่ยมีการเก็บตัวอย่างทั้งหมดนะ ทั้งหมดครับ 1 ถัง 1 เก็บหมดเป็นตัวอย่างหม ทุ ด กถังทุกตัวอย่างทุกถังที่มา เช็ เก็ ค บ ก่อนหมด 100% ใช่ครับ อ๋อ เพราะสุดท้ายแล้วน้ำนมเหล่านี้มันจะโดนเอาไปรวมกันอยู่ในถังใหญ่ ถูกต้องครับ ถ้ามีอันหนึงแย่ทั้งหมดจะแย่หมด ใช่ครับ เลยต้องเช็คทั้งหมดนี่เช็คละเอียดมาก ไม่ได้สุ่มนะ เช็คทั้งหมด เวลาที่ตรวจ1 วันแบบนี้ครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบเราไม่รับอ่ะสูงหรือต่ำแค่ไหนครับพี่ ถ้าตรวจเบื้องต้นตรวจด้วย CMT โรคเต้านมอักเสบเนี่ยตอนนี้เปอร์เซ็นต์สัดส่วนอยู่ประมาณ 0.1 0.1% ใช่ครับ เพราะว่าจะน้อยมาก เพราะว่าเราจะมีสมาชิกเนี่ยเราจะมีการอบรมให้ความรู้ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของบริษัท F&N เขาเข้าไปช่วยดูแลทำความเข้าใจคือคัดกรองจากที่ฟาร์มก่อนที่จะนำมาส่งที่นี่ให้ความรู้กับสมาชิกก่อน อันนี้เราเป็นด่านที่ 2 เพื่อคัดอีกทีหนึงก่อนที่จะนำส่งเข้าโรงงานแปรรูป 0.1 ก็คือ 1,000 ถัง อาจจะมี 1 ถัง ใช่มี1ถังหรือ2ถังประมาณนั้น ที่จะไม่ผ่านอาจจะมีหลุดมาบ้างอะไรมาบ้างเนี่ยเราก็ ถือว่าคุณภาพดีมากนะ แล้วโอ้โหเฉพาะแค่ล็อตนี้ผมเห็นนี่คือมาหลาย10 ถังเลยอ่ะ ใช่ครับตอนนี้คือเริ่มมาเยอะแล้วฮะ เคยเยอะสุดกี่ถังอะครับพี่ ตอนนี้เราเฉลี่ยนมเราทั้งวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 89,000 ลิตรหรือ 89 ตันจำนวนถังก็ประมาณอยู่ที่ 2,000 ถัง เฉพาะที่นี่นะ ใช่ครับ ทั้งวัน เฉพาะที่นี่ใช่ครับทั้งวัน ผมเห็นมีน้องอีก1 คนเขาเก็บตัวอย่างทุกอันเพิ่มอีก
ใส่หลอดแก้วไว้ด้วยอันนี้เอาไปทำอะไรครับพี่ อันนี้เราจะเก็บไว้ในกรณีที่น้ำนมรวมเราเนี่ยที่เรารับไปแต่ละมื้อเนี่ยมันมีการตรวจเจอยาปฏิชีวนะตกค้างในน้ำนมดิบซึ่งเกิดจากการรักษางัวเราจะไม่นำส่งโรงงาน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าบ้านไหนมีแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมลงไปดูไปคุย แล้วก็ไปแก้ไขปัญหา แล้วนมตัวนี้เราจะส่งโรงงานไม่ได้เลย ผมหมายถึงทั้งหลอดใหญ่ ใช่ครับ ๆอ๋อ เนี่ยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตอนเขาเก็บเขาถึงต้องเก็บละเอียดจริงๆอะไม่งั้นมันอันดึงปนไปบรรจบเลย ใช่ครับไม่ได้เราต้องละเอียดทุกขั้นตอนก่อนที่จะนำส่งเข้าโรงงาน แม่ตอนนี้รถจอดกันแบบแน่นมากๆ มากันเต็มไปหมด ที่นี่รับส่ง 2 เวลาถูกไหมฮะ ถูกครับรอบเย็นจะเริ่ม4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นส่วนรอบเช้าจะเริ่ม 6 โมงครึ่งถึง 9 โมงเช้าจะเป็นลูปอย่างนี้ทุกวัน ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเหรอครับ ไม่มีวันหยุดครับ ปีใหม่สงกรานต์ก็ไม่หยุด เพราะว่าสมาชิกเกษตรกรงัวไม่หยุดผลิตนมเขาก็ต้องรีดนมมาส่ง อ้าวก็นมมาทุกวันไม่ส่งก็ไม่ได้ แสดงว่าต้องผัดกันหยุด ใช่ ทีม ครั งา บ นที่ เป็น นี่ อาชีพที่ถ้าเลี้ยงงัวแล้วก็เหมือนเลี้ยงลูกน้อยไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่ตลอดประมาณนี้ครับ เฮ้ยแบบหยุดไม่ได้เลยเหรอพี่ หยุดต้องมีคนแทนและคนที่มาทำแทนก็ต้องเข้าใจในระบบการรีดนมด้วย โอ้โหคุณคิดเอางี้นมคุณเห็นเต้านมวัวใช่ไหมถ้าค้างไว้วันหนึ่งก็ไม่ได้แล้วอะ ใช่ครับ แล้วคืออันนี้ก็คือเงินอะ ใช่ครับ ไม่ส่งก็คือขาดเงิน ใช่ครับ ไม่ได้ เพราะว่านมมันเป็นอาหารที่มันเสียง่ายนะ ถ้าเราไม่มีการควบคุมไม่มีการจัดการที่ดี แล้วบอกว่าเสียง่ายอันเนี้ยครับพอเราได้รับน้ำนมแล้วเราไปยังไงต่อครับ ในการรับโปรเซสการรับน้ำนมเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นอ่างบาลานซ์ด้านล่างจะเป็นรับน้ำนมเสร็จก็จะมีปั๊มนำส่ง แล้วไปแลกเปลี่ยนทำความเย็นที่ระบบเพจแลกเปลี่ยนด้วยน้ำเย็น อุณหภูมิต้องไม่เกิน 4 องศาเข้าเก็บในแท้งซึ่งแท้งเป็นฉนวนเก็บความเย็น ก่อนที่จะนำส่งโรงงาน พอเก็บเสร็จปุ๊บเราก็จะมีขั้นตอนในการตรวจของ QC ใน lab อีกทีหนึ่งเก็บไปตรวจวิเคราะห์ ก่อนที่จะนำส่งโรงงานอีกที โอ้ ทีนี้ก็จะเหมือนเวลาเราไปดูโรงงานพวกแปรรูปที่เป็นใช้นมแล้วก็คือรถจะเป็นรถเย็นแล้ว ใช่ครับ 4 องศา ใช่ครับถูกต้องครับต้องไม่เกิน 4 องศาที่นี่ ที่ผมจำได้คือพอไปถึงตรงนู้นเขาก็จะตรวจอีกนะ ใช่ครับเหมือนกัน เปิดแท้งและตรวจอีก ตรวจอีก ตรงนู้นคือแลบมีแลบของเราด้วย มีแลบของเราด้วย เป็นแลบการตรวจวิเคราะห์ก่อนส่งโรงงานอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมคุณภาพของสหกรณ์ลำพญากลางศูนย์รวบรวมน้ำนมลำพญากลางเนี่ยค่ะ โอเคครับ ค่ะ ห้องนี้เราตรวจอะไรบ้างครับ เราอยากได้ค่าอะไรบ้าง เบื้องต้นจะมีอยู่ 5 อย่างค่ะ อันแรกคืออะไรนะครับ อย่างแรกก็คือองค์ประกอบ องค์ประกอบก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเนื้อนมต่างๆ พูดง่ายๆก็คือเหมือนคุณประโยชน์ของน้ำนมอะค่ะ มี ไขมัน ไขมันเท่าไหร่ อ๋อ ใช่ มีโปรตีนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นเครื่องนี้เครื่องเล็กๆ เครื่องตรวจ ใช่เราเป็นเครื่องอัตโนมัติค่ะ สามารถเอานมเข้าไปแล้วตรวจได้เลย F คือ fat F จะเป็น solid non fat หรือเนื้อนมที่ไม่ เนื้ ร อน ว ม มไขมันใช่ solid non fat ตัว P ก็คือโปรตีน ตัว L ก็คือแลคโตสน้ำตาลแลคโตสนะคะ โอเค แสดงว่าที่ศูนย์รวมนมก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ว่านมที่เราจะรับซื้อต้องผ่านค่านี้ ใช่ค่ะ ผมเคยดูตอนเราไปที่ลงแบบเหมือนสีข้าวครับ ตอนเขารับข้าวมันก็จะมีค่าที่มันบอกเหมือนกันคุณค่าของข้าว แล้วเวลาพอเขาปลูกได้ดีชาวนาเขาทำได้ดีอ่ะเขาเหมือนขายได้ราคามากขึ้นกัน ที่ ค นี่ รับ เหมือนกันค่ะ ก็คือค่าที่เรากำหนดไว้อะถ้าเกิดทำได้ดีกว่าที่ตั้งไว้อะมันก็จะได้บวกราคาเพิ่มเข้าไปอีก โอเค ใช่ นอกจากน้ำหนักก็จะบวกกับราคาพวกนี้ไปด้วย อันนี้1ละต่อไปครับ ก็เป็นยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะก็คือเริ่มต้นที่ฟาร์มนะคะ เวลาวัวมีการรักษาด้วยยา เราจะต้องตรวจเช็คให้ได้ว่ามันขับตัวยาออกไปหมดจากร่างกายหรือยังเพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ที่นี่ก็ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งตรวจแบบแลบละ ใช่ค่ะ 3ละครับ อย่างที่ 3 จะเป็นค่าน้ำปลอมปน ก็คือกระบวนการตั้งแต่ที่ฟาร์มมาจนถึงรับนมเสร็จเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการที่มีน้ำส่วนเกินนะคะที่ปะปนไประหว่างกระบวนการรีดกันล้างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องเช็คด้วย เพราะมันก็ส่งผลกับองค์ประกอบอีกทีหนึ่งพวกไขมันพวกอะไรพวกเนี้ยอีกทีหนึ่ง หรือง่ายๆอยู่ดีผมอยากมั่วดิ้งผมรีดนมวัวมา ผมเติมน้ำเปล่า อันนี้ก็วัดได้เลย ใช่วัดได้เลย ถูกไหมฮะ3ละ4ครับ อย่างที่ 4 จะเป็นพวกความสะอาดเบื้องต้น พวกเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำนม อันนี้เราจะมีสารเคมีที่ใส่เข้าไปแล้วก็ดูการเปลี่ยนสีทุก1ชั่วโมง ยิ่งสีตัวที่เราใส่เข้าไปอยู่ได้นานมันจะเป็นสีฟ้าๆนะคะอยู่ได้นานก็คือนมมีคุณภาพดี โอเคครับ ค่ะ ใช่ ตัวนี้ให้เป็นราคาให้เกรดกับสมาชิกด้วย เพราะนมมีแบ่งเกรด แบ่งเกรด เกรด 1 ถึงเกรด 4 เกรด 1 คือดีสุดนะคะ โอเค ไม่เหมือนค ไม่ น เห เรา มือน เนาะ ไม่เหมือนโคครับ ไม่เหมือนวิชาที่เรียน โอเค เกรด 1 ก็คือดีสุด ราคาดีสุด เกรด 4 คือราคาต่ำสุด เป็นการแบ่งเพื่อให้ราคา ใช่ ซึ่งจะพยายามให้เป็นเกรด 1 ให้เยอะที่สุด ที่พอได้ก็คือเกรด 2 ครับ เพื่อที่น้ำนมรวมที่ส่งขายโรงงานก็คือมีคุณภาพดี 1 ไม่เกิน 2 ใช่ 3 กับ 4 เรารับไหมครับ
เราจะรับแค่มื้อที่เจอมื้อแรก หลังจากนั้นเราจะส่งทีมงานส่งเสริมลงไปช่วยลงที่ฟาร์มเลยค่ะต้นทางไม่ให้มีอีก เพื่อพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้น ถูกต้องค่ะ โอเค อ่ะสุดท้ายล่ะครับ สุดท้ายจะเป็นเขาเรียกเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือโซมาติกเซลล์หรือ SCC ตัวนี้จะส่งผลกับคุณภาพของนมเรื่องรสชาติด้วย มันจะทำให้นมรสชาติขมขึ้น เมื่อนำไปผลิตเป็นนมอะค่ะมันจะไม่ค่อยอร่อย ซึ่งค่านี้เราจะมีเครื่องสำหรับตรวจได้ด้วย เครื่องได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัท F&N เขาซื้อมาวางให้เลย ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเมคชัวร์อีกทีหนึ่งจากการที่ใช้น้ำยาตรวจจากที่ฟาร์ม ที่นี่จะสามารถเข้าเครื่องแล้วออกมาเป็นตัวเลขได้เลย ว่ามีอยู่กี่เซลล์ในหนึ่งในน้ำนมอย่างเงี้ยค่ะเวลาใช้มันจะมีทัสเซ็ตดูดตัวนมเข้าไปแล้วก็ใส่เครื่องกดตรวจได้เลย อันนี้ค่ะจะมีเขาเรียกทัสเซ็ตสำหรับตรวจ ตัวอย่างนมจะต้องมีการเช็คนิดนึงอะค่ะ อันนี้นมตัวนี้มานานยังครับ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ก็คือที่รับจากสมาชิกเสร็จแล้วอะเราก็เก็บจากในแท้งนั้นแล้วก็มาตรวจได้เลย รับปุ๊บตรวจปั๊บ ใช่ค่ะ ดูดเสร็จปุ๊บ ใส่เข้าไป ปกติค่าเฉลี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ เม็ดเลือดขาว ถ้าตามเกณฑ์ก็คือไม่ควรเกิน 500,000 เซลล์ ที่นี่จะอยู่แค่ประมาณ 200,000 ไม่เคยเกิน 300,000 เซลล์ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีขึ้นไปอีก ถูกต้องค่ะ preparing ซึ่งโอ้โหทาง F&N นี่เขาเตรียมของมาให้จริงนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำให้เขาเรียกว่า product มันดีขึ้นอ่ะ ตัวเขาเองก็มีวัตถุดิบเพื่อทำให้ product เขาดีขึ้นเช่นกัน ใช่ นี่ไง301,000ใช่ไหม ใช่ค่ะ อย่างนี้ถือเป็นนมเกรดหนึ่งไหมครับ เกรดดีค่ะ ส่งขายได้เลย ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีก็คือทาง F&N จะส่งทางทีมงาน QA เข้ามาถ่ายทอดความรู้ให้การสนับสนุนเทคโนโลยีต่างๆ พวกเนี้ยค่ะแล้วก็มีการออดิตทุกๆ ปีด้วย ทีนี้นมเกรดดีที่นี่รับกิโลละเท่าไหร่ครับ คือจะมีราคาหลายตัวบวกทุกอย่างแล้วอ่ะอาจจะตกอยู่ที่ประมาณ 24 บาทต่อกิโล น้ำนม 1 ถังจะมีปริมาณนมอยู่ประมาณ 50 กิโล ก็คูณ 24 บาทสำหรับ 1 ถัง สมมติสมาชิกมาประมาณ 10 ถังก็ 10,000 เฮ้ย เรามาอยู่แถวนี้ไหมปลูกบ้านข้างๆเลี้ยงวัวตัวหนึ่ง ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลยทำ แต่โดยอาจจะไม่ได้ไม่ถึง 50 กิโล อ๋อ นะ เหรอครับ สวัสดีพี่โป้ก่อน สวัสดีครับ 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 พี่เลี้ยงเป็นวัวพันธุ์ไหนครับที่พี่เลี้ยงอยู่ ไม่ใช่คนเลี้ยง อันนี้คนแปรรู อ๋ ป อเหรอคนแปรรูป ตำแหน่งพี่โป้งคืออะไรพี่ Commercial Director ครับ ดูแลส่วนการขายและการตลาดครับ เราเอาพี่โป้งมาเพื่อมาถามว่าทำไมมันต้องห่อกระดาษไว้ด้วยครับ แล้วทำไมพี่ต้องใส่กระป๋องไว้ด้วย คือต้องบอกว่าห่อกระดาษเนี่ยนะครับ นมตาหมีเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยประมาณ 80 กว่าปีละมีท่านไหนทันป่ะครับ ทัน ทันครับ ไม่ได้ทัน ตอน ที่ นั้นเข้ามาพอดีเลย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ต้องเรียกว่ารุ่นเนี้ยทันตั้งแต่นมตาหมีไม่มีไอห่วงเปิด อ๋อ เราต้อง คบ ใช้แบบจิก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  ของผมใช้นี่ทุบสองฝั่ง เอาไอ้ที่เปิดขวดอะที่มันมีแหลมๆอะจิ้มฝั่งหนึ่งทุบแล้วก็จิ้มฝั่งทุบแล้วก็เท แล้วก็บีบ ตก อุ้ยพี่โป้งไม่ต้องโหอ่ะพี่โป้งก็รุ่นนั้นแหละ ไม่ต่างกัน ใช่ คือต้องบอกว่าตอนที่นำเข้ามาครับสมัยนั้น 80 กว่าปีเนี่ยเทคโนโลยีในการทำฉลากเนี่ยเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องมีกระดาษเพื่อจะได้บอกถึงฉลากสินค้าให้ได้ชัดเจน แล้วนอกจากนั้นนะครับกระดาษนี้ก็ช่วยในการที่จะปกป้องความสะอาด แล้วก็ส่งมอบคุณภาพให้กับผู้บริโภคคนไทย แล้วเราก็เลยเก็บเอกลักษณ์นี้ครับตั้งแต่ 80 ปีที่แล้ว จนวันนี้เป็นสัญลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ทุกคนก็จำได้ พอมานั่งนึกดูถ้า 80 ปีที่แล้ว เทคโนโลยีการปริ้นท์น่ะสีลงไปบนกระป๋องเนี่ยน่าจะยังไม่มี แล้วการใช้กระดาษมันจะปริ้นท์สีได้เห็นชัดเจนกว่าเนาะแล้วก็สีสวยกว่า พอจับแล้วพอมันเป็นกระดาษมันให้ความรู้สึกที่มันมีความเป็นธรรมชาติกว่า พรีเมียม ตอนที่มันเริ่มมาเป็นฝากลักเนี่ยเมื่อไหร่อะครับ โอ้หลายปีมาแล้วครับ นานแล้วใช่ไหมครับ หลายปีมาแล้วครับหลายปีมาแล้วเป็นคือความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคด้วย แล้วทำไมต้องเป็นสเตอริไลน์ครับสเตอริโอได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับต้องเซอร์ไลน์ครับ มันสองข้างดีกว่า ไม่ได้ครับ นมสเตอริโอพูดปั๊บน่าเกลียดเพราะสเตอริโอมี2ข้างนมสเตอริโอไม่ดี ของจริงมันมี4ไงแต่ต้องบอกนะครับว่าเซอร์ไลน์เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เพราะว่าเนี่ยนะครับนมเซอร์ไลน์คือระบบการฆ่าเชื้อนะครับนมมีการฆ่าเชื้อหลากหลาย แต่ด้วยนมเซอร์ไลน์คือนมตาหมีเนี่ยเลยต้องอยู่ในกระป๋องนะครับแล้วการที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยทำให้ระบบการฆ่าเชื้อแบบเซอร์ไลน์เนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากสะอาดและปลอดภัยที่สุดแล้วเนี่ยมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
คือใครกินปุ๊บเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติที่เราเป็นซิกเนเจอร์ของนมตาหมี เมื่อกี้คิดในใจว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณ 40 ปี ตอนที่เราเพิ่งเกิดใหม่ๆอ่ะเวลาใครเข้าโรงพยาบาลอ่ะมันจะเป็นประเพณีปฏิบัติว่าต้องให้นมตราหมีกัน ใช่ คือมาร์เก็ตติ้งสมัยนู้นเขาทำอะไรไว้ครับทำไมมันกลายเป็นอันนั้นนะพี่ ก็คือด้วยสโลแกนของนมตาหมีครับเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเองนะครับแล้วก็นมตาหมีเนี่ยคือดื่มแล้วได้ประโยชน์มีโปรตีนธรรมชาติจากนมโค 100% นะครับแล้วก็มีแคลเซียมสูง ซึ่งก็ดีสำหรับการฟื้นฟูถูกไหมครับต้องให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตามโปรตีนถูกไหมครับแล้วก็แคลเซียมด้วย คำว่านมโค 100% มันจะมีเหมือนแบบเขาคุยกันในเน็ตว่าบางยี่ห้ออาจจะใช้นมจริง 20 อาจจะมีเติมนมผงเข้าไป แล้วใส่นู่นใส่นี่ แต่ว่าตาหมี 100% ขอยืนยันครับนมตาหมีคือนมโค 100% แล้วนมโคจากเกษตรกรไทย ซึ่งเกษตรกรไทยทุกคนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าการทำเกษตรกรฟาร์มโคนมเนี่ยต้องใช้ความอุทิศทั้งแรงกายแรงใจ เพราะว่าการดูแลโคนมนะครับเพื่อให้ได้นมที่คุณภาพดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เลี้ยงดูมันคือการให้อาหารที่อยู่อาศัยของเขาสะอาด ที่เราไปศูนย์ที่เขา QC เมื่อกี้เขาบอกว่าเกษตรกรหยุดไม่ได้ ไม่มีวันหยุด ถูกต้องครับ ตี 3คุณต้องตื่นแล้ว เพราะนมมันออกทุกวัน พวกเรายังลาพักร้อนได้เกษตรกรไทยพักร้อนไม่ได้นะครับต้องรีดนมทุกวัน เพราะฉะนั้นช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรไทยผ่านนมตาหมีได้ ผมมีอันหนึงก็คือไอตัวของตัวกระป๋องนะครับผมจำได้มันมีฉลากมันไม่ได้มีสีเดียวนะ มันจะต้องมีสีฟ้าป่ะสีขาวด้วยไหม มีช่วงหนึ่งมีสีชมพูด้วยนะครับ ครับ ใช่ คือต้องบอกว่านมตาหมีเซอร์ไบรเรามีทั้งหมด4รุ่นนะครับหนึ่งก็คือสีเหลืองก็คือสูตรออริจินอลนมโคแท้ 100% แล้วก็มีสูตรพร่องมันเนยไขมันต่ำสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างนิดนึงแต่ยังได้รสชาติความอร่อยของนมอยู่นะครับก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็สูตรสีขาวนะครับก็คือสูตรไขมัน 0% เลย ก็คือปราศจากไขมันเลยนะครับอีกอันหนึงนะครับก็คือสีชมพูที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านที่ตั้งครรภ์เขาเลือกกัน ก็คือสูตรที่เป็นโฟเลตที่สำหรับช่วยเรื่องสุภาพสตรี เด็กๆที่อยู่ในท้อง ครับผม ไหนเปิดโชว์หน่อยนี่ เอาละครับ กระชอกเยอะเลยนะครับ มีเทคนิคในการเปิดให้มันไม่กระจุยกระจายอย่างนี้ไหมพี่ มีครับง่ายมากเลยนะครับดูตามผมนะครับทุกท่านครับถือกระป๋องแบบนี้นะครับบางทีคนเราเนี่ยเราจะชอบเปิดอย่างนี้ถูกไหมครับครับก็หันกระป๋องนะครับด้านที่เปิดไปด้านหน้านะครับแล้วก็เอียง 45 องศานิดนึงนะครับ อย่างนี้นะ แล้วนิ้วโป้งดันที่เปิดเห็นไหมครับไม่กระชอกเลย ไม่กระชอกทิ้งด้วย ก็คือว่าให้อากาศอะปกติถ้าเกิดคุณวางแนวเนี้ยน้ำก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณพลิกไปอยู่ฝั่งเนี้ยอากาศที่เหลือวิดดิ้งมันอยู่ข้างบนพอเปิดปุ๊บมันก็จะแบบไม่มีการกระชอก เฮ้ยไม่กระชอก อร่อยไหมครับ อร่อยเข้มข้น ผมเรียกว่ามันเป็นความเข้มข้นที่ติดลิ้นอะ ไม่ใช่แค่ความเข้มข้นอย่างเดียวครับได้โปรตีนธรรมชาติได้แคลเซียมเลยครับคุณคัตโต ภาพวัยเด็กย้อนคุณแม่ต้องเอาไปใส่แก้วแล้วไปต้มให้มันอุ่นๆก่อน นี่ก็ท่าหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งแบบกระป๋องเนี่ยเก็บได้นานด้วยใช่ไหมครับพี่ ได้นานครับถึง 15 เดือนเลย เหมาะกับการซื้อเป็นของฝากเพื่อคนที่คุณรัก ผมว่าได้หลายอย่างเลยนะ ซื้อไปเก็บในบ้าน ซื้อไปทำบุญวัด จริงๆ ถ้าอันเนี้ยทำเป็นกระป๋องเปิดแนวนี้แล้วอะผมว่าทำเป็นกระป๋องยาวไหมครับแล้วก็แบบถืออย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มได้เลย เพ เพ ราะ ราะ ว่า ว่า อยู่ในปาร์ตี้เหรอเจนซีเดี๋ยวนี้เขาไม่ดื่มเหล้ากันแล้วไง จริง ๆ เรามีนะครับแต่ว่าการผลิตอาจจะจำกัดนิดนึงเราเลยไม่ได้กระจายได้แพร่หลายแต่มีครับ เฮ้ยผมชอบอันนึงมากเลยอะเมื่อก่อนมันจะมีแพ็กเกจที่เป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ยังมีอยู่กลมๆไง ยังมีอยู่ไหม อ๋อมีอยู่ครับอันนั้นเราเรียกว่าตราหมีโกครับตราหมีโก แล้วมันจะมีรสแบบที่มัน มั อน ร่อย มีรสไวท์มอลมีรสไวท์ที ใช่ มีหลายรสครับ คุณไปซื้อรสไวท์มอลมากิน นั่นคือรสที่อร่อยมาก โอ้แต่พอมาดูเสร็จเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนาะที่เลี้ยงวัวจนกระทั่งไปรีดนมวัวไปส่ง QC ทั้งหมดนี้ก็เลยแบบรู้เลยนะว่านมตาหมีนี่ช่วยเกษตรกรไทยเยอะจริงๆนะ ๆพี่โป้ครับฝากโปรดักต์หนะครับนมตาหมีครับ ครับก็ต้องฝากนะครับคนไทยทุกคนนะครับช่วยกันนะครับบริโภคนมตาหมีได้สุขภาพด้วยได้โปรตีนธรรมชาติได้แคลเซียม แล้วก็ได้ช่วยเกษตรกรไทยทำให้เกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกท่านเองก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นด้วยเหมือนกัน ครับผม นะครับ กับนมตาหมีใครกินยังไง ไปเติมในเมนูอะไรพิมพ์บอกเราใต้คอมเมนต์หน่อยเพราะคิดว่าทุกคนโตไม่เหมือนกัน แต่ใครทันยุคเรานะ ที่เป็นเจาะๆบอกด้วย ใบตาลนมเธออร่อยมากเลย หันมาด้วยนะแล้วหันมาด้วยนะ